ส่วนเรื่องเดชากับบัวเพนก็เป็นคนจัดฉากโทรให้บัวไปหาเดชาแล้วก็โทรให้คุณไปเห็นเขาสองคนอยู่ด้วยกันเพื่อให้คุณเข้าใจบัวผิดตอนนี้ฉันกลับมาเพื่อพยายามขอคืนดีกับพีแต่พีเขาก็แต่งงานไปแล้ว แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะคุณไม่ยอมแล้วคุณจะทำยังไงก็ต้องสู้เพื่อให้ได้มาไม่ว่าวิธีไหนก็ตามสู้เหรอคุณเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าช่วยมาดูแลเขาหน่อยสิไม่งั้นน่ะข้างห้องก็จะแจ้งตำรวจจับนะขอบใจมากค่ะคุณก็ทำสำเร็จแล้วนี่จะสารภาพกับผมตอนนี้ทำไมอ่ะเพราะเด็กคนนี้มันบ้าบัวไม่เคยกลัวตายกล้าเอาชีวิตตัวเองมาแลกกับชีวิตเพนคืนตัวคุณเพนมาแล้วเอาตัวฉันไปแทนเถอะบัวบัวทำให้เพนรู้สึกขยะแขยงตัวเองทุเรศตัวเองถ้าเพนยังปิดบังความเลวของตัวเองอยู่แบบเนี้ยเพนคงจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนะพี่คะพี่เองก็ไม่ควรปิดบังความรู้สึกของตัวเองกับบัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าบัวเขารักเดชาผมได้ยินมากับหูแต่คุณยังไม่เคยบอกรักบัวเลยสักครั้งอ่ะพี่คุณดูเพนเป็นตัวอย่างสิเพนเคยตัดสินใจผิดพลาดเลือกมองอนาคตมากกว่าความรักสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ถ้าวันนั้นเพนตัดสินใจเลือกทำตามตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกเพนคงไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดอยู่แบบนี้คุณรู้ดีนะคะพี่ว่าเมื่อความรักมันเดินผ่านเราไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย www.bugaboo.tv